ถ้าคุณผู้ดูใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้แก่อะไรบ้างครับคุณหนิมเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่พี่ขับมาวันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านตู้เย็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวมีหลากหลายมากค่ะเป็นไปได้สูงว่ามาจากที่นี่ NSSUS เราที่อยู่ตรงโซนไหนครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ฮอตคอยยาร์ดค่ะซึ่งเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของการผลิตเหล็กของเราค่ะเรากำลังพูดถึงปริมาณการใช้ต่อเดือนเท่าไหร่ถ้ามันเยอะขนาดนี้ข้างหลังเนี้ยค่ะวางประมาณ 100,000 ตันนะคะ100,000 ตันเนี่ย1ตันเท่ากับ 1,000 กิโลใช่ไหมใช่100,000เนี่ยมีศูนย์ประมาณ5ตัวแล้วก็เติมศูนย์เข้าไปอีก1 2 3 3ตัวเท่านั้นแหละครับ100 ล้านกิโลนี่คือ1เดือนเหรอครับถูกต้องค่ะพี่เชื่อไหมคะทั้งหมดเนี่ยภายใน1เดือนเราใช้ตรงเนี้ยหมดเกลี้ยงเลยค่ะจากปริมาณการใช้1เดือนครับเราพอจะรู้ไหมครับว่าส่วนใหญ่มันถูกเอาไปใช้ทำอะไรครับจริงๆหลักๆตอนนี้ก็จะมีอยู่2ส่วนที่ใหญ่ๆนะคะก็คือรถยนต์และอีกอันหนึ่งก็คือพวกบรรจุภัณฑ์อาหารนะคะพวกกระป๋องที่บรรจุอาหารก็ประมาณอย่างละเกือบครึ่งเลยค่ะ2อย่างนี้ค่ะเราไปเอามาจากไหนส่วนใหญ่ก็คือเรามีการนำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยก็คือมีทั้งประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเราเลยแล้วก็มีบางส่วนนะคะก็นำมาจากภายในประเทศซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล็กรีดร้อนเช่นเดียวกันคือเรานำเข้าจากญี่ปุ่นปุ๊บเราก็จะมาจัดเรียงไว้ตรงนี้ใช่แล้วจากนั้นเนี่ยที่คีบคือกำลังจะเอานำไปใช้งานถูกไหมฮะเดี๋ยวเราจะคีบขึ้นไปค่ะเหมือนคีบตุ๊กตาเลยแล้วก็เข้าไปในรายการผลิตของเราที่อยู่ทางด้านนู้นผมจำได้ว่าประเทศไทยเราไม่มีเหมืองเหล็กเพราะฉะนั้นเหล็กส่วนใหญ่ในประเทศเราเป็นนำเข้าหมดใช่ถูกค่ะในประเทศไทยไม่มีเหมืองเหล็กแม้กระทั่งวัตถุดิบตั้งต้นเราก็ต้องมีการนำเข้ามาเพื่อทำการรีดร้อนออกมาเป็นฮอตคอยที่อยู่ในประเทศไทยค่ะเพราะว่าประเทศเราเป็นเหมืองพุทธใช่ไหมฮะก็เข้าวัดเข้าวาใช่เป็นเหมืองพุทธไม่มีเมืองท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเมืองท่องเที่ยวไม่มีเลยนี่ผมอยากรู้อย่างหนึ่งครับพอพูดถึงคำว่าเหล็กที่เรานำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆเขาผลิตกันหลักๆที่ไหนครับอย่างที่เราบอกว่าฮอตคอยนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้มีเหมืองเหล็กเราก็ต้องมีการนำเข้าพวกแร่เหล็กอะค่ะจากต่างประเทศอีกทีหนึ่งเพื่อเข้ามาถลุงเหล็กถลุงก็เหมือนต้มเอาแร่เหล็กที่เป็นดินนะคะมาต้มให้ได้น้ำเหล็กออกมาจากนั้นก็ทำการปรุงส่วนผสมจริงๆที่ว่าอยู่อย่างเงี้ยเห็นหน้าตาเหมือนกันนะคะแต่ว่าไส้ในเนี่ยปรุงมาไม่เหมือนกันเหล็กของเรามีหลากหลายประเภทเนาะเอามาใช้กับอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอาหารซึ่งแต่ละชนิดนะคะความต้องการของสารที่เราปรุงมาไม่เหมือนกันที่เราเห็นสีดำไม่สวยแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเอามันไปล้างทำความสะอาดกัดพวกกรดสีดำที่อยู่บนผิวอะค่ะออกจากนั้นเราจะเห็นเป็นผิวเหล็กเงางามสวยงามค่ะจริงๆต้องบอกว่าเหล็กที่อยู่รอบตัวเราทุกอย่างอะค่ะเรามีสโลแกนอยู่แล้วสโลแกนของเราคือ Steel for Life หมายความว่าเรามองไปที่ไหนอะค่ะทุกอย่างอะค่ะล้วนทำมาจากเหล็กตั้งแต่เรามายืนถ่ายผมเห็นมาคีบไปเรื่อยๆนะจากนี้คีบไปไหนนะครับคีบไปรายการผลิตด้านในค่ะยังไงอะค่ะข้างในเรามีทีมงานด้านในไว้อยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเราพาพี่ๆไปชมกันดีได้เลยครับครับผมไป let's go สองมือปรับตรงที่ตรงเอาเนื้อหาก่อนคืออยากรู้ว่าด้านหลังทำอะไรกันอยู่ครับพี่ตัวนี้ก็คือเป็นลาย CDCM ครับ Continuous Descaling and Cold Rolling Mill โดยลายนี้เป็นลายในการรีดเย็นโดยวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยก็คือที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นเหล็กรีดร้อนที่จะมีสัดสีดำๆเข้ามาผ่านกระบวนการแล้วก็รีดให้ลดขนาดเมื่อเราถูกเหมือนตัวคีบตุ๊กตาคีบเข้ามาแล้วผ่านรางเข้ามาตัวนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการฟีดเข้าไปในลายดังนั้นจะต่อเนื่องได้ก็ต้องมีการเชื่อมต่อกันเราใช้การเชื่อมไฟฟ้าก็คือให้กระแสไฟฟ้าที่แผ่นเหล็กแล้วก็ให้มันร้อนจนหลอมแล้วก็อัดมันให้ชนกันจนติดเป็นแผ่นเดียวกันเลยเพื่อให้เหล็กสามารถตัดต่อกันไปในแต่ละคอยได้ต่อเนื่องรีดร้อนกับรีดเย็นต่างกันไงครับรีดร้อนกับรีดเย็นเนี่ยชื่อก็ต่างกันละรีดร้อนแสดงว่ามีความร้อนเวลาเหล็กที่เราหลอมมาถลุงมานะครับมันจะได้เป็นเหล็กหนาๆใหญ่ๆเลยประมาณ1 ไม้บรรทัดทีนี้การที่จะลดขนาดมันเนี่ยยากมากมันต้องใช้ความร้อนเข้าไปเหล็กที่ร้อนอีกอย่างนึงที่เราจะเห็นก็คือลักษณะสีผิวจะสีดำๆนะครับเพราะว่าความร้อนกับเหล็กและอากาศทำให้เกิดผิวสีดำแสดงว่าการรีดเย็นก็คือไม่ต้องใช้ความร้อนใช้แรงในการใช้แรงบดอัดเข้าไปไม่มีการให้ความร้อนเพิ่มกับที่แผ่นเหล็กนะครับก็จะไม่มีผิวสีดำละเดี๋ยวเราจะเห็นสีขาวใสเลยแล้วทำไมไอ้เหล็กรีดร้อนที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยครับเราไม่สามารถเอาไปใช้งานได้ทำไมเราต้องทำให้มันบางลงด้วยถึงจะบางแต่ก็บางมากไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าลักษณะเริ่มอ่อนตัวแล้วถ้าบางมากมันจะขาดมันก็จะทำได้แค่ระดับหนึ่งถ้าเป็นเหล็กรีดเย็นเนี่ยเราบางได้ถึงแผ่นกระดาษ100 กรัมครับเราทำได้ขนาดนั้นเลยแล้วก็การคอนโทรลรีดเย็นเนี่ยคอนโทรลได้ละเอียดมากครับถ้าเราเอา1 มิลลิเมตรนะครับเราแบ่งเป็น3 ส่วนครับเราสามารถคอนโทรลได้ขนาดนั้นเลยงั้นแสดงว่าไอ้เครื่องข้างหลังเนี่ยเราตั้งได้ว่าเหล็กม้วนนี้เข้ามาขอความหนาเท่านี้นะความกว้างอะไรเท่านี้เราเลือกได้ใช่ครับลายนี้สามารถกำหนดได้เลยว่าเหล็กที่เข้าไปเนี่ยออกมาต้องการความหนาแค่ไหน1 มิลลิเมตร 2 มิลลิเมตรหรือ 0.14 ก็ได้อันนี้คือต่ำสุดที่เราสามารถผลิตได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเห็นกระบวนการเชื่อมนะท้ายมาแล้วครับเดี๋ยวก็รอหัวถัดไปเข้ามาที่เราเมื่อกี้คืออะไรครับพอดีตรงหัวเนี่ยถ้ามันไม่สม่ำเสมอครับไม่เรียบครับมันจะไม่ติดกันดีเราต้องตัดให้มันเป็นหน้าตัด
เรียบจริงๆเพื่อให้ต่อกันได้แบบเต็มใบเพราะว่าเวลาเรารีดรถขนาดเราใช้แรงดึงมันเยอะมากเราต้องทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ ในเมื่อมันมาเป็นเหล็กคนละม้วนกันทำไมเราต้องเอามาเชื่อมกันด้วยล่ะครับ เพราะเราคือลาย continuous ครับเราต้องการทำต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเนื่องเนี่ยการกัดกดก็อาจมีปัญหาได้เพราะกดเนี่ยถ้าเราแช่นานไปถึงเราใส่ตัวเติมเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่พอเราต้องให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันต้องห้ามหยุดเลยหยุดก็ต้องมีบัฟเฟอร์รอให้มันปีกต่อไปได้ข้างบนตรงนี้คือบ่อกดทั้งหมดเลยครับยาวไปจนสุดนู่นเลยครับบ่อกด ซึ่งแสดงว่าไอ้เวลาที่มันผ่านไปก็เป็นเวลาที่คำนวณแล้วว่ามันจะพอดี ใช่ครับมันแล้วแต่ความหนาของเหล็กด้วยแต่ละเหล็กก็ใช้ความเร็วไม่เท่ากัน ถ้าสมมติว่าเราอยากให้หนาต้องกัดนานหน่อยไอ้ตัวผ่านก็จะช้าลงนะครับ ใช่ครับส่วนข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าลูปเปอร์ตัวนี้เนี่ยเหมือนกระปุกออมสินของลายนี้ บัฟเฟอร์ครับ เป็นบัฟเฟอร์ใช่ครับในขณะที่ลายข้างหน้ามันหยุดแต่ในแข้งกดเราห้ามหยุดมันมีตัวนี้แหละเป็นเหมือนกระปุกออมสินเมื่อไหร่ที่เหล็กที่จ่ายเข้ามามันหยุดจ่ายเราเอาตัวเนี้ยไปจ่ายต่อก่อน แต่พอมันเป็นเหล็กมันยืดหดได้อะครับ เราเคยไปโรงงานน้ำดื่ม เราจะเห็นว่าลายที่เป็นบัฟเฟอร์อะหรือว่ารอเวลาที่เครื่องมันบรรจุหรือว่ามันเสียอะไรเนี่ยมันจะยืดหดได้เราเข้าใจ แต่อันเนี้ยพอมันเป็นเหล็กแผ่นๆมันยืดหดยังไงครับ ตัวที่ยืดหดเนี่ยไม่ใช่ตัวเหล็กครับเราเพิ่มพื้นที่ของลายก็จะเป็นตัวม้วนที่ถอยเพื่อเก็บสะสมเหล็กไว้ให้ลายแข้งกดหรือลายรีดเนี่ยมีเหล็กในการซัพพลายอยู่ตลอดถ้าสุดเลยก็อาจจะแค่200 เมตรแต่ถ้าดึงกลับมาตรงเนี้ยอาจจะเพิ่มความยาวของลายได้ถึง400-500 เมตรก่อนที่จะไปในเซกชันถัดไปแผ่นเหล็กหลังจากล้างกดจะเห็นว่าสีจะเปลี่ยนไปแล้วจากสีดำจะเป็นสีขาวแล้วเราล้างตัวสเกลที่เกิดจากการรีดร้อนออกไปหมดแล้วซึ่งตัวบอกกดเนี่ยเรารียูสนะครับเราไม่ได้ใช้แล้วทิ้งไปนะครับโดยบอกกดเราเนี่ยหลังจากใช้เนี่ยเราเอาไปบำบัดด้วยแผ่นบำบัดของเราเองแล้วก็เอาผงเหล็กแยกออกเอาตัวกดเนี่ยเรารีคอเวอร์มันกลับมา 90% เลยเอามาใช้ต่ออีก 10% เนี่ยเราไปบำบัดก่อนจะส่งไปให้การนิคมบำบัดต่ออีกอย่างหนึ่งเราใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากบนหลังคาของโรงงานทั้งหมดเนี่ยนะครับมีโซล่ารูฟท็อปอยู่เราก็เอาพลังงานแสงอาทิตย์กลับมาใช้ในโรงงานเรานี่แหละลดการใช้พลังงานไฟฟ้าประมาณ7 ล้านบาทต่อปีของที่เราลดได้ถ้าถัดจากตรงนี้ไปครับต่อไปก็คือแอนอีกตัวหนึ่งโคโรลลิ่งมิลก็คือตรงนี้เลยครับลายรีดเย็นของเราจะเห็นเป็นชัตเตอร์ติดอยู่เห็นไหมครับจะมีทั้งหมด5สแตน5แท่นรีดก็คือเราไม่ได้รีดรถทีเดียวนะครับไม่ได้รีดรถแบบปึ้งแล้วลงมา 0.5 เลยไม่ใช่งั้นเราต้องค่อยๆรีดจากสมมติขาเข้าเป็น4 มิลก็เหลือ 3.5 3.2 จนถึงไฟนอลโปรดักที่เราต้องการจะค่อยๆลดลงไปโดยที่มีแก็ปแตกต่างกันในแต่ละสแตน แล้วเวลารีดอะครับเราใช้อะไรในการรีดอะครับ เราใช้การบดกับดึงครับเหมือนปลาหมึกเลยมันก็จะมีความยาวออกมา แล้วก็บางลงกดลงด้วยแท่นรีดแล้วก็มีแรงดึงไปข้างหน้าผ่านช่องว่างที่เราเซตติ้งไว้แล้วว่าต้องผ่านแต่ละช่องเท่าไหร่ค่อยๆลดลงไปด้วยแล้วก็ม้วนออกให้เหมือนสภาพของพอดโลฟอยล์มันจะพูดแต่จะเป็นโคโลที่ม้วนแล้วมีแพ็คมีผิวสีขาวเรียบร้อย แล้วที่ผ่านมาข้างหน้ามันเอาไว้ทำอะไรครับ หรือว่าเป็นการลดขนาดก่อนเบื้องต้น ไม่มีครับก่อนหน้านี้เป็นแค่การล้างเอาคราบสเกลออก แสดงว่าที่เราเดินผ่านมาทั้งหมดคือแค่เชื่อมติดกันและล้างให้สะอาด ใช่ครับเพื่อให้คุณภาพของแผ่นรีดเย็นดีที่สุด แต่มารีดจริงมารีดตรงนี้ ใช่ครับก็จะเป็นตัวคัตเตอร์ตรงนี้ครับแต่ละแปลงก็จะมีลูกโลที่ใช้รีดซ้อนๆกันอยู่6 ลูกบน3ล่าง3ในการหนัก แล้วที่มันเป็นน้ำกระเด็นออกมานี่คืออะไรอะครับ เนื่องจากว่าเวลาเรารีดถึงเราจะบอกเรารีดเย็นก็จริงแต่มันมีแรงเสียดสีพอเสียดสีแล้วมันร้อนครับเราก็เลยต้องมีคูลแลนต์เป็นน้ำมันหล่อลื่นใส่พ่นเข้าไป ในใจผมเลยนะ เหมือน MV Black or White มั้งไมเคิลแจ็คสันจะเดิน ใช่ใจผมนะเหมือน MV มาโดน่า แต่ความร้อนเนี่ยเดินไปน่าจะอ้าว แล้วก็แต่ละสแตนเนี่ยเรามีเอ็กซเรย์เราใช้ในการวัดความหนาเราจะยิงเอ็กซเรย์ลงไปบนแผ่นเหล็กเพื่อดูว่าความหนาของเหล็กได้ตามต้องการหรือเปล่าเพราะว่าความเร็วมันสูงมากครับไอ้ก่อนหน้านี้อาจจะดูไม่ได้เร็วมากตรงเนี้ยประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาวิ่งเหล็กที่อยู่ โอ้เร็ว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าแท่นรีดนะครับหน้าแท่นรีดเนี่ยก็จะมีการเตรียมลูกรีดสำหรับเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกเนื่องจากว่าเวลาเรารีดเนี่ยครับมีการเสียดสีเวลาการเสียดสีทำให้มันลดขนาดให้มีแรงในการลดขนาดเนี่ยถ้ามันล้อฟรีมันลดขนาดไม่ได้เราเลยต้องมีการทำผิวถ้าลูกไหนที่ยังห่ออย่างเงี้ยเราทำผิวเรียบร้อยแล้วรอเตรียมเข้าใช้ถ้าลูกไหนที่ไม่มีห่อเนี่ยแสดงว่าใช้เสร็จแล้วเอาออกมาเพื่อเปลี่ยน แสดงว่าอันนี้คือก็ต้องใช้เหมือนกันประกอบกับอันนี้เหรอฮะ ใช่ครับมันจะเป็นบน3 ลูกล่าง 3 ลูกเหล็กอยู่ตรงกลางบนสุดล่างสุดให้แรงตัวที่ 3 เป็นตัวสัมผัสกับเหล็กตัวตรงกลางเป็นตัวกระจายแรงให้เท่ากันก็ทำให้เหล็กเรียบไม่มีหนาบางจุดเรียบบางจุดอะไรให้เท่ากันหมดเลยเพื่อให้เราสามารถคอนโทรลควบคุมความหนาได้ละเอียดระดับ1 มิลเอามาหารพัน ถ้ามองจากภาพตัดข้างมันเป็นเหมือนเฟืองปะครับ คือตัวบนหมุนตัวกลาง ใช่ ตัวกลางเป็นหมุนตัวล่าง ใช่ อ๋อโอเค
แล้วตัวล่างก็จะเร็วสุด ใช่ครับ เพราะว่าตัวล่างรอบหมุนมันน่าจะสูงกว่า ครับ เพราะเป็นลูกเล็ก แล้วก็ความเร็วก็ต้องเท่ากับแผ่นเหล็กด้วย ถ้าไม่เท่ากันก็อาจจะเกิดดีเฟกต์หรือแผ่นการเป็นรอยขูดบนแผ่นเหล็กได้ โอ้ยพอออกมาแล้วสวยฮะ ออกมาแล้วสวยใสไร้สิวฝ้า แล้วก็ตัวตรงเนี้ยนะครับตอนก่อนเข้าเราจะเชื่อมเข้าไปแต่ขาออกเราก็จะตัดรอยเชื่อมออกให้แบ่งเป็นลูกๆขนาดเท่ากับตอนขาเข้าเลย แต่ว่าขนาดภาพรวมเท่ากันนะครับแต่ถ้าดูในดีเทลในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะบางลงกว่าเดิมครับ แสดงว่าลูกเหล็กขนาดที่เราเอาเข้าไป มันจะมีขนาดใกล้เคียงกับตอนออกมาถูกไหมฮะ ถูกต้องครับแต่ความหนาแต่ละชั้นจะลดลงแต่จำนวนชั้นจะมากขึ้น แล้วม้วนเล็กๆ เหล่านั้นคืออะไรครับ ม้วนเล็กๆเหล่านั้นก็จะเป็นรอยเชื่อมครับรอยเชื่อมที่เราม้วนออกมาแล้วมันก็คือมี2ลูกอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตัดม้วนเล็กๆ เพื่อจัดการออกไปจากโรงงาน ซึ่ง เป็นหลายคนอะ เจ้าเหล็กรอยเชื่อมเหล่านี้เอาไปทำอะไรต่อได้บ้างครับ เราก็ส่งไปหลอมครับไม่หายไปไหนครับก็คือหลอมกลับมาอยู่ในโรงงานเราอีกที พอมันเป็นแบบนี้ครับเสร็จเรียบร้อยมันจะกลับไปดำไหมครับหรือเราต้องลงน้ำยาหรือว่าไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ไม่ต้องแล้วครับไม่มีการทำอะไรเพิ่มแล้วจะมีเพิ่มบางโปรดักต์ก็คือจะมีการชุบซึ่งการชุบนี้ก็จะเพิ่มความสามารถในการป้องกันสนิมหรือการบรรจุอาหารต่างๆ ที่เป็น requirement ของทางลูกค้า ก็มีบาง customer หรือบางลูกค้าของเราที่สามารถใช้ถืออย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องไปชุบอะไรเพิ่มแล้ว แล้วอันที่ไม่กันสนิมเขาเอาไปทำอะไร ตัวที่ไม่ได้ทุบกันสนิมนะครับเราอาจจะส่งไปกับลายที่เป็นอาคารโรงงานอาคารอย่างเงี้ยครับเขาแค่ไปทำรอนทาสี หรือไม่ก็ลูกค้าบางเจ้าอะครับกระบวนการชุบอะจะเกิดหลังจากที่เขาฟอร์มิ่งเป็นพาร์ทแล้วเขาไม่ได้ต้องการชุบระหว่างที่เป็นแผ่นเขาไปทำพาร์ทก่อนแล้วค่อยจุ่มชุบเราก็ถึงให้เขาทำพาร์ทก่อนแล้วถึงค่อยชุบทีหลังแต่ก็จะมีอีกบางโปรดักที่ต้องการชุบตั้งแต่เป็นแผ่นเลยแล้วก็เขาไปฟอร์มิ่งต่อเลยแต่ว่าเหล็กพวกเนี้ยครับจริงๆแล้วการใช้งานมันยังใช้ไม่ได้อะเนื่องจากตอนเนี้ยมันถูกบีบอัดมีความเครียดสะสมขึ้นมามันแข็งเอาไปฟอร์มิ่งไม่ได้เลยจะแตกจะขาดเลยเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปอบให้ความร้อนมันนิดนึงเพื่อให้มันสามารถที่จะให้ตัวได้ฟอร์มิ่งได้ เดี๋ยวลายต่อไปจะเป็นการให้ความร้อนเพื่อปรับปรุงสมบัติในการขึ้นรูปของเหล็กครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราจะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระป๋องครับซึ่งเราอาจจะเป็นผู้ผลิตรอแมทสำหรับกระป๋องหรือว่าบรรจุภัณฑ์นะครับรายเดียวในประเทศไทยนะครับ ผักกาดดอง ใช่ครับผักกาดดอง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนมข้นหวานเคยเห็นสับปะรดกระป๋องไหมครับเป็นกระป๋องใหญ่ๆใส่สับปะรดเป็นผลลงไปเลย ที่นี่เป็นที่เดียวที่ทำเกรดนั้นได้ ใช่ครับจุดแรกนะครับจะเป็นจุดที่เราเอาเหล็กเข้าไป ซึ่งลักษณะก็คือจะเป็นลายเตาที่เป็นลายต่อเนื่อง เราจะต้องมีการนำเหล็กวิ่งฟีดเข้าลายต่อเนื่องตลอดเวลาครับคราวนี้การที่มันจะต่อเนื่องได้อะมันจะต้องมีการเชื่อมคอยต่อกันจะลักษณะคล้ายๆที่เดินมาเมื่อกี้ก็คือเอาเหล็กมาเชื่อมกัน แล้วก็ลากเข้าไปในลาย ระหว่างที่เดินผ่านมาเนี่ยนี่เหมือนแบบผมอยู่หน้าเตาอบขนมปังเลยนะแผ่ความร้อนออกมาเลยอ่ะ ลักษณะนี้มันแบบมันร้อนมากครับเพราะว่ามันเพิ่งถูกบีบแล้วก็อัดแล้วก็ถูกมาวางจากกระบวนการก่อนหน้าที่เป็นกระบวนการรีดเย็น ทั้งที่บอกว่าเป็นการรีดเย็นแต่จริงๆออกมาแล้วร้อนอุณหภูมิครับที่รีดออกมาเสร็จจะประมาณเท่าไหร่ครับ 100 องศาครับเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นการรีดเย็นนะครับก็คือจะมีการใช้น้ำมันคูลแลนต์ในการรีดเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล็กที่เอามาเนี่ยจะยังมีน้ำมันอยู่ก่อนที่เราจะเอาเข้าเตาครับเราต้องมีการล้างน้ำมัน ตรงนี้เรียกว่าเป็นโซน cleaning section ครับจะล้างด้วยด่างเพื่อเอาน้ำมันออกจากเหล็กก็จะวิ่งขึ้นไปสูงมากประมาณ3ชั้น ทำไมเราต้องพาเหล็กสูงไปขนาดนั้นครับ ประหยัดพื้นที่ครับถ้าเกิดเราทำเป็นลายที่ยาวไปเนี่ยมันจะใช้พื้นที่แนวราบครับมากเราเลยใช้วิธีการตั้งขึ้นข้างบนแล้วก็วิ่งขึ้น พอเราล้างน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยครับเราจะเจอตัวบัฟเฟอร์ซึ่งจะลักษณะลายเตาเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้ เวลาเรามีการเชื่อมคอยหรืออะไรอะลายโซนที่เป็นฝั่งข้างหน้าเนี่ยจะต้องหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีบัฟเฟอร์ที่คอยจ่ายเหล็กเข้าไปในเตาต่อเนื่องตลอดเวลาอย่างเมื่อสักครู่ที่เป็นลายลีนนะครับไอตัวบัฟเฟอร์จะเป็นแนวนอนแต่อันเนี้ยจะเป็นแนวตั้งเนื่องจากเหล็กที่เรามาทำกระป๋องเนี่ยเป็นเหล็กบางสามารถตั้งได้ไม่หนักมากมาถึงส่วนที่เป็นโซนเตาครับโซนเตาของเราเนี่ยมันมีหน้าที่ในการอบอ่อนก็คือเหมือนเราคลายความเครียดให้เหล็กที่มันมีความเครียดจากการรีดลดขนาดมา ซึ่งไอ้ที่เหล็กที่มีความเครียดเนี่ยมันจะยังเอาไปใช้งานจริงไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะงอหรือว่าโก่งเวลาที่เราไปขึ้นรูปซึ่งลายนี้มีหน้าที่ในการทำอย่างนั้นหลังจากที่มันคลายความเครียดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องสร้างตัวรูปเม็ดของเหล็กเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ให้มันเหมาะกับการที่ลูกค้าเอาไปใช้งาน แต่ละรูปแบบยกตัวอย่างเช่นต้องการเหล็กที่มีความแข็งระดับ 1 2 3 ก็คือคอนดิชันในการควบคุมความแข็งเนี่ยจะอยู่ที่เตา เหมือนจัดการความเรียบร้อยให้กับประจุของมันทั้งหมด ใช่ครับ เรียงการจัดเรียงของมัน ถูกต้องครับบางทีถ้าเกิดว่าอบมากไปมันก็จะนิ่มเกินเราจะมีกลุ่มทีมที่เราดีไซน์คอนดิชันมาเรียบร้อยแล้วในแต่ละลูกค้าว่าต้องการแบบไหน ตรงนี้คือเราใช้ความร้อนอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับไม่ได้ใช้เคมีอะไรเพื่อทำ ใช่ ให้ ค มั รั น บเป็นความร้อนครับก็คือใช้แก๊สธรรมชาติในการจุดไฟให้ตัวหัวเบอร์เนอร์ครับแล้วก็แผ่รังสีความร้อนในการอุ่น แต่คราวนี้พอเราอบจนมันร้อนแล้วเนี่ยการที่เราเอามันออกเนี่ยเราต้องทำให้มันเย็นด้วยถ้ามันร้อนจนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะนิ่มเกินเราก็จะมีจุดให้ความเย็นตรงนี้ครับก็จะให้ความเย็นคูลดาวน์ลงมาเหลือประมาณ 80-90 องศาเพื่อออกไปทำโปรเซสถัดไปได้ เวลาทำให้มันเย็นเราใช้น้ำหรือใช้ลมหรือใช้อะไรฮะ ใช้เป็นลมครับเป็นอากาศดึงอากาศมาแลกเปลี่ยนข้างนอกกับอะไรนะครับหลังจากที่เราดู
ผิว แล้วก็ปรับความหยาบของผิวนะครับโดยเราจะใช้โลในการรีดก็ลักษณะของผิวโลนะครับจะมีที่ไบรท์หรือว่าสว่างนะครับแล้วก็แบบที่เป็นขุ่นๆนะครับหรือว่าแบบด้านนะครับซึ่งเหล็กที่ออกไปจากลายรีดตรงนี้ครับจะมีผิวที่ไม่เหมือนกันตามที่ลูกค้าต้องการ ไอ้แบบสว่างเนี่ยเวลาโลออกมาได้อะไรอะครับแล้วก็ไอ้ตัวแบบด้านโลออกมาได้อะไรอะครับ แบบสว่างนะครับเวลาเรารีดออกมาแล้วเนี่ยผิวของสลิปจะเป็นผิวที่เงาเพื่อเอาไปชุบต่อแล้วมันจะยิ่งเงาขึ้นไปอีกส่วนโลที่เป็นโลแบบด้านเนี่ยครับพอเรารีดออกมานะสลิปมันจะมีลักษณะเป็นด้านเหมาะสำหรับจะเอาไปปริ้นลายต่อ จำง่ายๆ แบบสว่างได้สว่างแบบด้านได้ด้าน ถูกต้องครับมันจะเป็นฟังก์ชันในการใช้งานต่อจากนี้ครับ แล้วฟังก์ชันการใช้งานที่ว่าคืออะไรครับอย่างเช่นอย่างด้านเขาเอาไปทำอะไรครับ ผิวที่ด้านเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่เราจะเอาไปปริ้นลายเพื่อพิมพ์ลายนึกถึงกระป๋องที่เป็นกระป๋องทูน่าครับเราจะเห็นว่ามันมีลายที่เราปริ้นเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผิวเงาเนี่ยนึกถึงกระป๋องที่เป็น กระดาษแปะ ใช่ครับกระดาษแปะซึ่งตัวนั้นน่าจะเป็นโปรเซสถัดไปก็คือจะเป็นลายชุบครับซึ่งลายชุบเราเนี่ยจะมีชุบ2แบบก็คือเป็นแบบชุบดีบุกแล้วก็ชุบโครเมียม เดี๋ยวนะไอโครเมียมเงาๆที่เราเห็นกันเนี่ยคือสารของมันเหรอเนี่ย ตัวนี้ครับจะเป็นสารตั้งต้นที่เราจะเอาไปละลายแล้วก็ชุบติดกับแผ่นเหล็กไปครับอันนี้ก็จะเป็นดีบุกก็จะเงากว่าตัวนี้เวลาชุบโปรดักต์ของเรานะครับก็คือถ้าเราชุบดีบุกเนี่ยมันจะให้ลักษณะผิวเหล็กที่เงางามสวยเหมาะกับการโชว์ผิว แล้วก็คุณสมบัติของดีบุกของเราเนี่ยก็มันจะทนการกัดกร่อนได้ดีเหมาะกับการเอาไปบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพวกผลไม้กระป๋องที่มีกรดถ้าเกิดเอาดีบุกชุบเนี่ยมันจะทนกรดได้ส่วนการชุบโครเมียมของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราที่ชุบโครเมียมจะเหมาะกับการเอาไปปริ้นเป็นลายก็คือกระป๋องที่เป็นลักษณะของการพิมพ์รูปพิมพ์ลายสวยๆเข้าไปเนี่ยจะมาจากการชุบโครเมียมของเราครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่อแบงค์ครับเป็นวิศวกรประจำลาย CGL ครับ เมื่อกี้เราพาไปดูลายที่ผลิตแผ่นเหล็กสำหรับอะไรนะครับ แผ่นเหล็กสำหรับโปรดักต์ผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องพวกนี้ แต่อันนี้จะเป็นโปรดักต์สำหรับ จะเป็นลาย continuous galvanizing ลายจะเป็นโปรดักต์สำหรับยานยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครับก็คือตรงนี้จะเป็นลายลูกที่เอาแผ่นเหล็กลงชุบสังกะสีอีกครั้งหนึ่งก่อนมาเป็นผลิตภัณฑ์อีกรูปแบบหนึ่งตัวสังกะสีเราจะไม่สามารถส่งมาเป็นรูปแบบหลอมเหลวได้ ก็เลยต้องมาในรูปแบบของแข็งซึ่งจะอยู่ด้านหลังพี่ๆเลยเป็นก้อนแบบนี้เลยก็จะเป็นตั้งแล้วก็ยกขึ้นเครื่องจักรแล้วก็ลงบ่อหลอมครับ เวลาพูดถึงสังกะสีผมจะคิดถึงแผ่นบางๆ แล้วก็ แต่เวลาเห็นสังกะสีที่แบบเป็นก้อนเป็นแท่นแบบหนักตะกี้ผมเอามือเคาะดูเจ็บ ครับเจ็บ สังกะสีมันไม่ได้บางนี่หว่ามันหนักนี่หว่า สังกะสีที่เราเคยรู้จักกันอาจจะเป็นแผ่นสังกะสีที่ทำหลังคาอะไรครับแต่ตรงนี้คือธาตุสังกะสีแบบสังกะสีเลยครับก้อนหนึ่งก็อยู่สักประมาณ900กิโลกรัมครับ โอ้โห หนึ่งก้อนตรงนี้ที่เห็น เราชุบสังกะสีทำไมอะครับ เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์รถยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้า มันจะต้องเจอแดดเจอฝนเจอลม ตรงเนี้ยจะช่วยให้ลดการเกิดสนิมคือป้องกันเรื่องการกัดกร่อนหรือ pollution ครับ จากโรงตรงนู้นมาตรงนี้เนี่ยเราต้องนั่งรถมามันค่อนข้างไกล แล้วไอ้ตัวม้วนเหล็กส่งมาที่นี่ยังไงครับ ก็จะมีรถเทรลเลอร์รับมาส่งอีกทีเหมือนกันครับจากออกจากลายแม่ปุ๊บก็จะลดขนส่งขึ้นรถแล้วก็ดิ่งมาที่นี่เลย ก็จะมีตู้คีบตุ๊กตารับอีกทีนึงอยู่ที่แมทเทียลขยะด้านนู้น อันนั้นอะไรอ่ะบ่ออะไรครับ ตรงนี้แหละครับคือบ่อชุบสังกะสีหลอมเหลว ที่เราเห็นตรงเนี้ยเป็นเหมือนของเหลวข้างล่าง จะเป็นสังกะสีอุณหภูมิมากกว่า 400 องศาอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้มีป้ายนะฮะเหมือนตกนรกเลยเขาบอกว่าระวังตกซิงค์พอร์ต ตกได้ครับแต่ไม่การันตีชีวิตรอด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยจะเห็นว่ามีรั้วหมดเลยนะครับเป็นเซฟตี้ให้ทีมงานให้พี่ๆพนักงานทั้งหมดเลย ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าแผ่นเหล็กอ่ะถ้าจากชั้นหนึ่งอ่ะมันจะเป็นสีเงินธรรมดาแต่พอลงบ่อชุบสังกะสีแล้วขึ้นมาปุ๊บอ่ะเหมือนกระจกเลยจะเงานะที่พี่ๆเห็นตอนเนี้ยเรากำลังผลิตโปรดักต์ที่ชื่อว่า GA Galvanizing ก็คือชุบเสร็จอบอีกทีนึงผลิตภัณฑ์นี้จะไปทำสำหรับรถยนต์แต่มันจะมีอีกโปรดักต์นึงที่จะขึ้นบ่อชุบแล้วไม่อบอันนี้เราจะเรียกว่า GI เป็น Galvanizing นึกภาพง่ายๆครับการชุบก็คือเหมือนป๊อกกี้ครับจุ่มช็อกโกแลตตัวแท่งขนมปังด้านในก็คือแผ่นเหล็กแล้วช็อกโกแลตด้านนอกก็คือตัวสังกะสีที่เคลือบไปตัวเนี้ยพอมันถูกอบเขาเรียกว่ามันจะมีการแพร่ของธาตุเหล็กจากแผ่นเหล็กออกมานิดนึงสีของเขาหลังจากอบเสร็จจะกลายเป็นสีเทาเข้มตอนนี้จะเห็นเป็นสีเงินสวยๆเงินเงาๆเหมือนกระจกแต่พอจบโปรดักต์ตรงนี้อบเสร็จปุ๊บจะกลายเป็นสีเทา ซึ่งคุณสมบัติมันต่างกันยังไงครับระหว่างที่เราทำแบบ TI กับ TA ต้องบอกว่า TA อะครับเราไปใช้สำหรับรถยนต์เหมาะสมสำหรับการไปทำสีรถยนต์นะจะมีความหยาบเดี๋ยวอย่างจากชุบตรงนี้เสร็จจะมีการรีดปรับผิวนิดนึงให้มันมีความหยาบเหมาะสำหรับการทำสีส่วน TI ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบางครั้งเขาโชว์ผิวจะเหมาะสำหรับโชว์ผิวเปล่าอะไรอย่างนี้มากกว่าซึ่ง TI อย่างเงี้ยพอมันเขาไม่ได้ทำสีชั้นเคลือบ
เขาก็จะค่อนข้างหนาก็มีเพิ่มเติมไปในด้านการป้องกันการสนิมแต่ตัวเนี้ยเขาก็จะบางกว่าแต่ว่าเขาเคลือบสีอีกชั้นหนึ่งทำให้มีความสามารถในการป้องกันสนิมพอๆกัน อันนี้คือลายที่ชุบสังกะสีใช่ไหมครับ ถูกครับที่นี่คือยังเป็นชุบสังกะสีอยู่ครับ เวลาชุบที่เราชุบเขาหนาประมาณไหนดีฮะ ค่าที่เราชุบนะครับมองเป็นความหนาก็ได้ แต่ที่นี่จะถนัดเป็นบอกว่าค่าโคตเต็ดกี่กรัมต่อตารางเมตรตามดีไซน์ของลูกค้านั้นเขาต้องการค่าสังกะสีไปเคลือบประมาณเท่าไหร่ อยากรู้ว่าเหล็กกับสังกะสีอะไรแพงกว่ากันในปริมาณน้ำหนักเท่ากันฮะ ถ้าเทียบเป็นเท่าๆกันนะครับตอนนี้เป็นราคาสังกะสีที่จะแพงกว่าในน้ำหนักหรือมวลที่เท่ากัน แสดงว่าการชุบสังกะสีเนี่ยเกี่ยวไหมกับคุณภาพว่าพอชุบสังกะสีนั้นเนี่ยมันทำให้คุณภาพสามารถเอาไปเคลมได้ว่ามันดีกว่า ถ้าจะบอกว่าแบบนั้นก็ถูกต้องครับเพราะว่าอากาศไม่ได้สัมผัสกับเหล็กโดยตรงพอไม่ได้สัมผัสกับเหล็กโดยตรงการสึกก่อนในชั้นเหล็กที่เราเป็นหัวใจสำคัญเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ยากกว่า อันนี้เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ออกจากลาย CGL ครับตรงนี้เราจะเรียกว่าเงาค่อนไปทางดำด้านๆจะออกแบบขรึมหน่อยจะเป็นผลิตภัณฑ์ GA ส่วนตรงนี้จะเป็นเงินด้านจะเป็นผลิต GI แต่ทำผิวหยาบพิเศษ ส่วนตัวนี้ก็เป็น GI จะออกเป็นสีเงินเงาก็เป็น GI แต่ความหยาบจะน้อยหน่อยขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบผิวแบบไหนหรือว่าอยากจะนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ไหน สรุปแล้วรูปแบบมีประมาณพอจบแล้วเนี่ยถ้าเคลือบด้วยสังกะสีเนี่ยก็จะมามีประมาณสักสาม รูปแบบใช่ครับ แบบไหนแพงสุดครับใน 3 แบบนี้ เท่ากันพ โอเค อๆกัน ดูแล้วเหมือนพวกแบบเอาไปทำพวกรถเทสลาไซเบอร์ทรัคฟิลประมาณนั้น ใช่ครับหลักๆก็จะเป็นกลุ่มยานยนต์ก็เป็นกลุ่มนู้นประมาณนั้นเลย อันนี้คือพร้อมจะส่งให้ลูกค้าได้แล้วใช่ไหมฮะ สำหรับที่นี่ถือว่าใช่ครับพี่ก็จะเป็นแบบไอไซส์อย่างเดียวที่จะส่งให้ลูกค้าก็คือแบบนอนเนี่ยแหละครับแบบลูกนอน อ๋อคือตาของมัน ตาคือ ไอไซส์คือมองตาจากด้านข้างเรียกไอไซส์ ใช่ครับแต่ถ้าจะเป็นรีเฟอร์ของทางแผนนู้นผลิตภัณฑ์อาหารนะครับเขาจะมีอยู่ทั้ง3แบบก็คือเป็นแบบนอนก็คือไอไซส์แล้วก็เป็นแบบตาอยู่ข้างบนก็คือไออัพแล้วก็เป็นแบบอันนึงไม่เอาทั้งอัพทั้งไซส์เอาเป็นแผ่นให้ลูกค้าเลยอันนั้นก็จะเป็นตามที่ลูกค้า requirement มา แล้วทำไมที่นี่ถึงส่งได้แต่แบบนอนข้างๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะต้องส่งไปลูกค้าเขาจะมีเป็นคอยเซ็นเตอร์ที่จะเป็นเชียร์ไลน์เขาจะรับแต่ในรูปแบบของไอไซส์อย่างเดียว ไอไซส์กับไออัพมันต่างกันยังไงอะ ขึ้นอยู่กับว่าที่โรงงานของลูกค้าครับเครื่องจักรเหมาะสมสำหรับคอยแบบไหน อย่างเช่นถ้าไอไซส์เงี้ยมันจะต้องหนีบหรือว่าคล้องเสียบเข้าไป แต่ถ้าเป็นแบบไออัพเนี่ยอาจจะต้องใช้รถยกเขาอาจจะไม่มีเครื่องจักรที่เป็นตู้คีบตุ๊กตาอย่างเงี้ย โอเค เรียกว่ามันสำคัญตั้งแต่ออกจากโรงงานละเพราะว่าไปท่าไหนบางทีโรงงานเขาต้องเสียอีกหนึ่งเครื่องมือเพื่อจะพลิกมันเพราะฉะนั้นเราจัดการตั้งแต่โรงงานให้เสร็จเลยว่าจะไปแบบไหนลงไปปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าจะจัดการกับโปรดักที่เป็นแบบนี้หรือแบบนี้ ถูกครับ แล้วอันเนี้ยครับคือเราส่งไปไกลสุดแค่ไหนครับ ถ้าในประเทศก็คือภาคใต้เลยสงขลาแต่ถ้าเป็น global ก็คืออเมริกาอินโดอะไรอย่างเงี้ยไปได้ครับ ฮะ ส่งไปอเมริกาเลยเหรอครับ ใช่ครับนี้ก็จะมาอยู่ในห้องคอนโทรลรูมนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ inspection แผ่นเหล็กตรงเนี้ยก็จะมีพื้นที่ที่พี่ๆเห็นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการตรวจสอบแผ่นเหล็กในแนวนอน ก็จะมีพี่ๆทาง inspector เขาตรวจสอบอยู่ พอถึงจังหวะตรงเนี้ยเขาจะเข้ามาตรวจสอบแผ่นเหล็กนะครับก็จะเป็นแพทเทิร์นสุ่มที่ลาย CTL แล้วคอยโปรดักที่มีการโชว์ผิวที่เข้มข้นเนี่ยเราจะมีลายลูกเป็นลาย quality จะนำคอยทั้งลูกเนี่ยเข้าไปตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเขาที่มันเป็นคอนติเนียแสดงว่าอันนี้ก็อาจจะตรวจได้ใช้เวลาสั้น สั้นๆครับ ๆ แล้วถึงต้องไปตรวจอีกรอบหนึ่ง สุ่มตรวจเป็นณบางตำแหน่งที่เราเห็นว่ามี significant มีความสำคัญที่จะตรวจอาจจะเป็นที่ระยะ 25% 50% หรืออะไรอย่างนี้ คืออะไรครับระยะ 25% ความยาวคอยครับความยาว 100%เราอาจจะสุ่มตรวจที่ตรงกลางตรงหัวหรือตรงท้าย ตำหนิที่เรากำลังหานี่คืออะไรครับที่ทำให้มันไม่ผ่าน ตำหนิที่เราหาคือเป็นรอยขีดข่วนเป็นหลุมเป็นรอยบุ๋มรอยนูนขนาดใหญ่กว่าหัวปากกาก็คือไม่ผ่านแล้ว ไม่ผ่านก็คือต้องโละทิ้งทั้งคอย ใช่ครับก็คือไม่ขายแล้วก็คือไม่ให้ลูกค้าเลย มีการกั้นนะตรงนี้ กั้นครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่พนักงานต้องเข้าไปตรวจสอบใช่ไหมครับแล้วถ้ามีการโอเปอเรชั่นหรือเครื่องจักรทำงานอยู่มันจะเป็นอันตรายต่อทีมงานได้เพราะฉะนั้นระบบเราจะมีเซ็นเซอร์กับ proximity ระบบตัดอัตโนมัติครับถ้าประตูรั้วเปิดมีคนกระโดดข้ามหรือมีอะไรเข้าไปตอนที่มีแผ่นเหล็กมีความเร็วอยู่ระบบตรงนี้จะหยุดทำงานทันทีซึ่งลาย CGL นะครับเราจะควบคุมการผลิตเนี่ยที่เห็นเยอะแยะไปหมดตรงนี้เราควบคุมการผลิตแบบอัตโนมัติด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับก็จะมีการควบคุมทางด้านคุณภาพที่ใช้การันตีลูกค้าความหนาความกว้างแล้วก็ค่าการเคลือบต่างๆจะเป็นระบบออโต้ในการตัดสินทั้งหมดครับแบบอัตโนมัติ ตอนนี้ต้องมาอยู่อีกห้องหนึ่งกับพี่ชื่ออะไรครับ เต็กครับ พี่เต็ก ใช่ ห้องนี้ห้องอะไรครับพี่เต็ก ห้อง Machine Analysis Group ครับห้องนี้ก็เป็นห้องที่เอาไว้ติดตามสุขภาพของเครื่องจักรที่อยู่ในลายผลิตทั้งหมดนะครับถ้าเครื่องจักรของเรามีปัญหาเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสินค้าของลูกค้าได้ครับผม นั่นหมายรวมถึงเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับผมนอกจากคุณภาพที่เราให้ความสำคัญแล้วเนี่ยการดูแลรักษาเครื่องจักรให้สามารถผลิตได้ตลอดเวลาก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับผม แล้วห้องนี้มันมีอะไรบ้างครับผมดูไม่ออกเลย ก็เราจะเอาเทคโนโลยีที่ใ
ใหม่ๆที่ทันสมัยเนี่ยมาเป็นเซ็นเซอร์เนี่ยไปติดตั้งที่ตรงเครื่องจักรที่สำคัญ อย่างเช่นการตรวจสอบการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรแบบเรียลไทม์เลยนะครับแล้วก็เป็นการตรวจสอบอุณหภูมิของเครื่องจักรที่เราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้อย่างเช่นพวกลูปเปอร์ที่เราเห็นบนการเคลื่อนที่เก็บสติ๊ปเก็บอะไรพวกนี้ครับเป็นบัฟเฟอร์เราก็ติดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิวัดการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรไว้เลยถ้าเมื่อไหร่เกิดการสั่นสะเทือนที่ผิดปกติเนี่ยมันจะเด้งอะลามที่มาที่หน้าจอและพนักงานของเราเนี่ยก็จะทำการวิเคราะห์สาเหตุแล้วก็รีบแจ้งไปยังพนักงานที่เขาดูแลเครื่องจักรให้รีบเข้าไปแก้ไขก่อนที่เครื่องจักรจะหยุดฉุกเฉินอะไรพวกนี้ครับอย่างกราฟสีน้ำตาลตรงนี้คืออะไรครับจะเป็นเทรนลักษณะการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรเป็นค่า overall ของเครื่องจักรครับถ้าเมื่อไหร่มีการสั่นไปแตะเส้นสีเหลืองคอชั่นก็จะมีการเด้งอะลามใช่ครับผมหลังจากที่มันอะลามแล้วเนี่ยเขาก็จะไปดูว่าเฮ้ยลักษณะการสั่นเนี่ยมันเกิดจากการสั่นสะเทือนของพาร์ทอะไรวิเคราะห์ลงลึกได้เลยครับผมเห็นไอ้จอเนี่ยมันเหมือนมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยข้อมูลอะเราเนี่ยเอาเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้ครับตอนนี้เราใช้ตัว Image Processing คือการตรวจสอบความผิดปกติจากภาพครับเราจะสอนให้ AI เนี่ยเขารู้ก่อนว่าเฮ้ยภาพแบบนี้คือปกติภาพแบบนี้คือผิดปกติถ้าเมื่อไหร่ภาพมันผิดปกติมันก็จะแจ้งเตือนมาให้เราอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นสายพานลำเลียงถ้าสายพานลำเลียงเนี่ยมีการเคลื่อนที่เอียงไปทางซ้ายหรือเอียงไปทางขวามันก็จะเด้งอะลามมาก่อนบอกว่าเฮ้ยไปตรวจสอบนะก่อนที่มันจะชนโครงสร้างจนขาดแล้วก็เกิดการหยุดครับผมเห็นอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้คือบีกันมาหาตัวทีอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้จะเป็นเครื่องมือพิเศษที่เราเอาไว้ช่วยให้พนักงานเนี่ยสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ตรงจุดอย่างเช่นตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นตัว motion amplify คือขยายการเคลื่อนที่ถ้าเราสังเกตด้านหลังตรงนี้จะเป็นพัดลมนะครับดูพัดลมไม่มีการขยับเลยนะครับแต่ว่ากล้องนี้ถ่ายแล้วเห็นว่าฐานมีการขยับตัวมันจะขยายออกมาเป็นหน่วยไมครอนคือถ้าคุณดูด้วยตาเปล่าเนี่ยพัดลมมันก็อยู่ของมันแหละแต่พอคุณดูจริงๆอ่ะมันขยับอยู่แต่มันแค่น้อยมากดูไม่ออกเอาไว้ตรวจสอบพวกโครงสร้างมีการขยับตัวในระดับเป็นไมครอนที่1มิลลิเมตรเอามาแบ่งเป็นพันส่วนนะครับที่เราพูดบ่อยๆถามอีกเรื่องนึงอันนี้อุปกรณ์ละเห็นละมีหลายอย่างผมเป็นอันนึงไลกานะอันนี้เอาไว้ทำอะไรครับอันนี้จะเป็นเลเซอร์แท็กเกอร์เอาไว้จำลองชิ้นส่วนเครื่องจักรเป็นรูป3มิติในโปรแกรมเพื่อดูว่าโครงสร้างมีการผิดรูปไประดับเท่าไหร่มีการติดตั้งได้ถูกต้องอะไลเมนต์ดีหรือเปล่าเวลาติดตั้งเครื่องจักรครับผมเวลาเครื่องจักรใหญ่ๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาตลับเมตรไปขึงมันก็ลำบากก็คือใช้เส้นเอายิงเป็นเลเซอร์ยิงยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามีเครื่องจักรตัวหนึ่งที่มันควรจะเสียบเข้าไปอย่างนี้ความสูงควรจะเท่านี้ขึ้นมาจากพื้นเคลียร์ลิงเท่านี้เราอินสตอลเครื่องนี้เข้าไปปั๊บเครื่องนี้จะสแกนปื๊ดแล้วบอกว่าโอเคคุณติดตั้งถูกต้องอันนี้จะเป็นมันจะมีตัวโพกตัวนี้ครับมันจะขยับตามคือเราไปแตะโครงสร้างแล้วก็กดบันทึกค่ามันก็จะจำลองชิ้นงานตัวนี้ลงไปในคอมพิวเตอร์ว่าระยะตรงนี้ไปถึงตรงนู้นห่างเท่าไหร่โอ้ยแถวนี่ตามเลยอ่ะฮัลโหล how are you ไม่ใช่มาก็จิว่าอีกอันหนึ่งผมเหล่ไปเห็นข้างหลังงงมากมันอยู่ในห้องนี้ได้คือเขาว่า oil analysis room ข้างหลังนี้จะเป็น lab สำหรับวิเคราะห์น้ำมันของเราเองครับผมเราก็จะให้พนักงานของเราเนี่ยไปเก็บตัวอย่างน้ำมันที่เครื่องจักรที่หน้างานแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าคุณสมบัติยังเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่ามีสิ่งปนเปื้อนปลอมปนในน้ำมันเราหรือเปล่าหรือจะเป็นลักษณะการสึกหรอเนี่ยเป็นลักษณะไหนมาจากพาร์ทอะไร 80% ของปัญหาเครื่องจักรเนี่ยมันเกิดจากสารหล่อลื่นที่ไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถดูแลให้มันดีตั้งแต่ต้นเนี่ยเครื่องจักรเราจะรันได้สมูทมากนิ่งมากครับผมและอย่างเจ้าแขนแดงๆนี่เอาไว้ทำอะไรครับตัวเครื่องนี้ก็จะคล้ายกับเครื่องตัวเลเซอร์แท็กเกอร์ตัวนี้ครับแต่ว่าจะเอาไว้ใช้วัดในพื้นที่แคบๆจะสะดวกกว่าสำหรับงานในพื้นที่ที่จำกัดแล้วเครื่องพวกนี้มันแถมมากับเครื่องจักรอย่างนี้เลยป่ะครับเครื่องพวกนี้เนี่ยมีขายตามท้องตลาดทั่วไปแต่ว่าพวกเราเนี่ยไปดูว่าแต่ละเครื่องเนี่ยเอาไปช่วยในการวิเคราะห์ปัญหาอะไรแล้วก็มาต่อยอดที่โรงงานของเราในการพัฒนาในการตรวจสอบในการวิเคราะห์ปัญหาเครื่องจักรพวกนี้ครับเป็นไงบ้างคะเดินลายรีดเย็นดีไหมคะโอ้โหชื่อเย็นแต่เหงื่อซึบเลยครับฉ่ำไหมคะฉ่ำตอนนี้อยู่ห้องนี้ดีกว่าครับสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องแลบของเรานะคะต้องบอกว่าเหล็กทูม้วนของเราอะค่ะผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะถูกส่งเหล็กส่งไปที่ลูกค้าเนี่ยเราจะมีการทดสอบว่าเหล็กของเราอะค่ะผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นพวกอุตสาหกรรมรถยนต์เราจะคอนเซิร์นเรื่องเซฟตี้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเทสเนี่ยก็คือว่าเหล็กสามารถที่จะทนแรงดึงสูงสุดได้แค่ไหนโดยการที่เอาชิ้นงานที่เราตัดมาจากคอยล์เมื่อกี้ค่ะเอามาลองทดสอบดึงจนมันขาดและลองดูว่าก่อนที่มันจะขาดอะค่ะมันรับแรงดึงสูงสุดได้แค่ไหน2เครื่องคือทดสอบเหมือนกันเหรอครับเหมือนกันค่ะจริงๆเราต้องมีเครื่องทดสอบประมาณ2เครื่องอยู่แล้วเผื่อว่าบางเครื่องอะค่ะมันเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหล็กเรามีการรันตลอด24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องนึงพังไปต้องมีเครื่องนึงไว้สำรองเราสามารถทดสอบให้ดูได้ไหมได้เลยค่ะเดี๋ยวอันนี้เราเตรียมชิ้นงานไว้แล้วค่ะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของการเทสแรงดึงนะคะก่อนที่เราจะนำมาเทสแรงดึงเราต้องมีการเตรียมชิ้นงานมาก่อนด้านนอกค่ะจะเป็นเครื่อง CNC milling ก็คือเราจะเตรียมชิ้นงานให้เป็นรูปเหมือนคล้ายๆป้าแจตรงนี้ค่ะต้องเตรียมเป็นลักษณะเฉพาะมาแบบนี้แต่ละสเปคแต่ละสแตนดาร์ดก็จะมีการเตรียมชิ้นงานที่แตกต่างกันไปค่ะแล้วก็ก่อนที่เรา
จะเทสอะค่ะเราจะมีการเช็คพวกดิเมนชันต่างๆความกว้างความหนาโดยใช้เครื่องไมโครมิเตอร์โดยที่ทุกครั้งที่เราเทสอะค่ะเราจะไม่มีการคีย์มือนะคะแต่ว่าจะเป็นการคีย์เสร็จข้อมูลจะออโต้ทรานสเฟอร์เข้าไปในระบบจะไม่มีการเขียนเพื่อป้องกันความผิดพลาดค่ะนี่มันคือดึงอยู่หรอครับพี่มันดูช้ามากเลยนะเหล็กแต่ละสเปคก็จะมีสปีดการดึงที่ไม่เหมือนกันค่ะคือถ้าเป็นเหล็กบางมากๆอาจจะต้องค่อยๆดึงเพราะดึงแรงไปเดี๋ยวมันจะขาดก่อนเวลาอันสมควรเพราะฉะนั้นแต่ละแมททีเรียลแต่ละสเปคอะค่ะเราก็จะมีการดีไซน์สปีดของการดึงที่แตกต่างกันไปค่ะสิ่งที่เราต้องการจะเห็นนะคะเราต้องการจะเห็นว่าเหล็กสามารถที่จะยืดตัวได้เท่าไหร่เพราะว่าเวลาเอาไปใช้งานนะคะมันต้องเกิดการฟอร์มมิ่งเกิดการระยะยืดเกิดขึ้นนอกเหนือจากแรงที่รับได้แล้วมันต้องมีความสำคัญในเรื่องของระยะยืดด้วยเหล็กบางชนิดนะคะต้องการค่าระยะยืดตัวที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันเวลาเหล็กมันขาดยังไงครับขาดแบบปั้งหรือขาดแบบเงียบหรือขาดแบบโชะมี2แบบเลยมันจะมีขาดแบบปั้งด้วยถ้าสมมติว่าเป็นเหล็กที่มีแรงดึงสูงๆอะค่ะเวลาดึงทีปึ้งคือพี่ๆน่าจะตกใจแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เตรียมมาขนาดนั้นอันนี้เป็นเหล็กพวกแบบเหล็กเกรดธรรมดาทั่วๆไปที่ใช้กับท่อถังกระมังหม้ออะไรแบบนี้เป็นเหล็กเกรดที่แรงดึงไม่ได้สูงมากค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงดังเนาะก็พอเราใส่เข้าไปในเครื่อง Tensile Test อะค่ะนี่จะสังเกตว่ามันจะมีเหมือนไฟสีแดงๆส่องเนาะตรงนี้ค่ะเป็นลักษณะของกล้องที่กำลังจับอยู่ถ้าพี่ดูดีๆจะมีจุดสีขาวที่จุดอยู่ตรงที่ชิ้นงานตรงนั้นนะคะกล้องจะจับการค่อยๆยืดตัวเพราะสีขาวมันจะค่อยๆห่างใช่ตรงนี้เราสามารถที่จะดีเทคเลยว่าก่อนที่เหล็กจะขาดอะค่ะระยะยืดออกมาเป็นเท่าไหร่ปัจจุบันนะคะโรงงานของเราสามารถผลิตเหล็กที่มีความแข็งแรงสูงหรือว่าใช้คำว่าสามารถรองรับเทนไซล์สูงสุดได้ถึง980เมกะพาสคาล980เมกะพาสคาลเนี่ยเท่าไหร่ประมาณว่าสัก1ตารางเซนติเมตรอะค่ะช่องเล็กๆแค่นี้ค่ะเราสามารถทนแรงดึงได้ถึงประมาณ10ตัน10ตันเท่ากับเท่าไหร่คะ1,000 คูณ 10 อ๋อ 10,000 เฮ้ยคนพวกเรียนเทียวแมทจะเป็นอย่างนี้มันจะจำไม่ได้แล้วว่าคูณหารนั่นคืออะไรเปิดเทคบุ๊กมันมาไม่จะเป็นโอเมก้าเซต้าอะไรก็ไม่รู้ขาดแล้วค่ะขาดแล้วครับแต่มันก็ดูไม่ขาดนะครับทำไมเรียกว่าขาดแล้วมันแยกออกจากกันแล้วค่ะแบบนี้ถือว่าเบรกดาวน์แล้วก็คือว่าเหล็กเนี่ยแยกออกจากกันแล้วผมเห็นว่ามันมีเหมือนมีรอยร้าวใช่เราถือว่าตรงนี้ค่ะเหล็กเสียรูปแล้วตรงไหนที่ถือว่าขาดครับตรงกลางที่เป็นรอยบากเนี่ยแหละครับการที่เหล็กเสียรูปอะค่ะเราถือว่าตรงนี้สิ้นสุดการทดสอบแล้วอันนี้เราก็จะสามารถพลอตกราฟออกมาได้เป็นแบบออโต้เลยก็คือว่าเหล็กสามารถทนแรงดึงสูงสุดได้เท่าไหร่อะค่ะแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็ค่าแต่ละค่าที่เราเทสออกมาเนี่ยเราก็จะเซอร์ติฟายหรือว่าทำเป็นลักษณะของเซอร์ติฟิเคตนะคะส่งไปให้ลูกค้าแต่ละเจ้าผู้เป็นเจ้าของคอยนั้นค่ะเป็นการรับรองว่าเหล็กของเราผ่านตามมาตรฐานนะก็อันนี้เป็นลักษณะของเครื่องเทนไซล์เทสเนาะพวกอุตสาหกรรมรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคอนเซิร์นเรื่องความแข็งแรงความต้านทานแรงดึงแต่ว่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมกระป๋องอะค่ะเราก็จะมีการเทสอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นเครื่องพวกเทสฮาร์ดเนสเนาะหรือว่าเทสความแข็งเพราะว่ากระป๋องอะไม่ได้ต้องการความแข็งแรงอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการของการเป็นกระป๋องก็คือว่าคุณรองรับแรงบุบแรงกระแทกได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคีย์ในการเทสของพวกกระป๋องอะค่ะก็จะเป็นพวกความแข็งแล้วก็จะมีเครื่องเทสฮาร์ดเนสอยู่ข้างหลังมี4เครื่องแล้วก็นี่คือทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างเริ่มจากตัวแรกก่อนเรียกว่าหลังคาสังกะสีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สังกะสีเพียวทั้งหมดนะคะแต่มันทำมาจากเหล็กชุบสังกะสีเรามีการซัพพลายตัวพื้นผิวเหล็กอะค่ะส่งให้กับลูกค้าและลูกค้าของเราอะนำไปชุบสังกะสีออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเอาไปขึ้นร้อนแสดงว่าเวลาที่เราเห็นสังกะสีมันคือตัวเหล็กที่อยู่ข้างในจริงๆต้องบอกว่าสนิมกินซิงค์ก่อนหรือสนิมกินสังกะสีก่อนพอมันกินสังกะสีหมดแล้วมันค่อยกินเหล็กเพราะว่าสังกะสีเกิดมาเพื่อเสียสละตัวเองเป็นสนิมแทนเหล็กเพราะมันปกป้องเหล็กไม่ให้เป็นรูอันนี้ค่ะก็เป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์โคโลของเราก็คือตัวถัง200ลิตรตัวนี้ทั้งตัวบอดี้แล้วก็ตัวฝาค่ะก็คือเราอ่ะมีการส่งพวกเหล็กที่ยังไม่เคลือบนะคะส่งไปให้ลูกค้าเราเอาไปขึ้นรูปเหล็กเนี่ยถ้าไม่ทำสีเอาไปวางไว้เฉยๆจะเป็นสนิมลูกค้าเราจำเป็นที่ต้องเอาไปทำสีให้เป็นรูปแบบนี้นะคะรวมถึงอันนี้ด้วยเราก็จะเห็นว่าในรอบๆตัวเราค่ะมันจะมีพวกอุปกรณ์ stationery ต่างๆด้านในลูกค้าอันนี้ก็ลูกค้าเราเอาไปทำพวกชุบสังกะสีหรือว่าชุบโครเมียมอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ใช่หมดเลยนะคะตรงนี้เป็นเหล็กโคโรถัดมาค่ะตัวนี้จะเป็นบอดี้รถยนต์ภายนอกที่เป็นทำสีอะค่ะเกือบจะทั้งหมดส่วนใหญ่จะทำจาก material ของเราที่เรียกว่า GA เพราะว่าอะไร GA มีคุณสมบัติที่มีความหยาบเพราะฉะนั้นเวลาเอามาทำสีจะทำสีสวยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่เอา GA มาทำสีเนี่ยสามารถที่จะป้องกันการกัดกร่อนได้เป็น
เป็นอย่างดีด้วยค่ะเรามีขายให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในถ้าภายนอกก็จะเป็นเกรดธรรมดาไม่ต้องการเทนไซด์ที่สูงมากเพราะว่าเราต้องการความสวยงามเนาะเอามาขึ้นรูปเฉยๆแต่ถ้าเป็นตัวห้องโดยสารนะคะเมื่อกี้ที่บอกเราสามารถผลิตเหล็กสูงสุดที่รองรับเทนไซด์ได้ถึง 980เนี่ยเวลาเกิดอะไรกับห้องโดยสารเนี่ยห้องโดยสารที่จะต้องปกป้องคุ้มครองร่างกายเราไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าไม่ให้เกิดความเจ็บปวดนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของสตรัคเจอร์ตรงนี้มีความจำเป็นต้องใช้เหล็กที่ต้านทานแรงดึงสูงค่ะถัดมาค่ะอันนี้เป็น GI จะมี2เซอร์เฟสเนาะจะเป็นเซอร์เฟสที่เรียกว่ามินิไมซ์กับซีโร่อันนี้เป็นตัวอย่างซีโร่จะแมตนิดนึงมีความเป็นด้านๆในส่วนของ GI Minimize Spangle ตัวนี้ก็จะมีความเงางามหลักๆใช้อะไรบ้างก็ใช่หมดเลย อันนี้คือเขาไม่ได้ไปทำสีใช่ไหมครับอันนี้เขาไปทำสีค่ะ โอเค ด้านหลังก็ใช่ค่ะสวยครับในส่วนของ Minimize กับ Zero Spangle อะค่ะในการผลิตที่แตกต่างกันก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากหลักๆก็คือเรื่องการเย็นตัวของซิงค์เนาะตอนที่ขึ้นจากซิงค์พอร์ตอีกส่วนหนึ่งก็คือการรีบปรับผิวก่อนที่จะไปถึงท้ายลายค่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดไปเดินจำได้ไหมคะว่าจะมีโลตัวที่ปรับผิวอยู่ก็จะมีส่วนนั้นด้วยก็จะมาจาก2ส่วนค่ะถัดมาค่ะจะเป็น Product ที่เป็น Tin Plate Tin Free เนาะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของ Product Tin Free ลักษณะก็จะเป็นผิวด้านๆนิดนึงเวลาลูกค้าซื้อเหล็กทินฟรีเนี่ยเขาก็จะนิยมเอาไปปริ้นลายซึ่งตัวนี้ลักษณะแบบนี้ปริ้นลายแล้วจะมีความสวยงามมากกว่าถัดมาเป็นในส่วนของ Product Tin Plate จะลักษณะเหมือนเป็นแบบเงานิดนึงพอเอาไปทำขึ้นรูปเป็นกระป๋องแล้วก็จะเงาสวยงามแบบนี้ก็จะเห็นมีความแตกต่างกันเห็นแล้วรู้เลยเนาะมันคืออะไรเนาะนอกเหนือจากโปรดักที่เราวางอยู่ตรงนี้ค่ะจริงๆมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่ใช้โปรดักของเราภายใต้สโลแกน Steel for Life ของเราค่ะไปถึงขโมยเพื่อชีวิตถูกไหมฮะ ไม่ใช่สตีลนักบาส NBA นักบาส NBA สตีล4 point นะฮะ สำหรับคุณผู้ดูที่อยากจะอุดหนุน NS SUS นะครับจริงๆชื่อเต็มมันนะครับ NS สยามยูไนเต็ดสตีลค่ะสำหรับบริษัทของเรานะคะสิ่งที่เราอยากจะฝากมากที่สุดก็คือว่าต่อให้เรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแค่ไหนแต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะคือเรื่องบุคลากรที่ควบคุมอยู่ด้านหลังเครื่องบริษัทของเราอะค่ะให้ความสำคัญกับเรื่องการบริหารพนักงานเป็นอย่างดีให้ความสุขกับพนักงานเบื้องหลังคุณภาพของเหล็กที่มีคุณภาพแล้วนั้นต้องมาจากการทำงานที่มีความสุขของพนักงานบริษัทของเราค่ะส่งเสริมพนักงานให้มีความสุขอย่างเช่นมีกิจกรรมสันทนาการต่างๆนะคะตอนปีใหม่ปีที่ผ่านมาเรามีคอนเสิร์ตพี่ตูนบอดี้สแลมมาด้วยสงกรานต์ที่ผ่านมาเราก็มีคอนเสิร์ตของพี่เป๊กวงซิลก็มาร่วมงานด้วยแต่ว่ารอบหน้าอาจจะเชิญเจสเตอร์มาก็ได้นะคะใช่แล้วเขาเพิ่งกลับมาทำวงอยู่มีคำถามว่าเวลาพี่ตูนมาแกปีนเครื่องรีดเหล็กไหมฮะเราจัดข้างนอกเพราะว่าเรากังวลเรื่องนั้นอยู่เหมือนกันแล้วพี่เป๊กก็มาเปิดกระป๋องถูกไหมฮะที่นี่อาจจะไม่ใช่กระป๋องของผลิตภัณฑ์เราค่ะโอเคแต่ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้คือจะประกาศรับสมัครคนงานหรือเปล่าต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่ทุกคนเดินไลน์มาค่ะจะสังเกตว่าน้องๆ3คนที่พาเดินไลน์ดูแล้วเป็นคน Gen Y ใช่ไหมคะจริงๆแล้วบริษัทของเราณปัจจุบันนะคะเราขับเคลื่อนด้วยพนักงานกลุ่ม Gen Y เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารของเราค่ะให้ความสำคัญในเรื่องของคนรุ่นใหม่มีการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ Digital Transformation นะคะเพื่อให้ทันยุคทันสมัยในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะให้สมกับคำว่าโรงเหล็กแห่งความสุขค่ะต้องขอบคุณทางทีมงานของ NS SUS ด้วยนะครับวันนี้อุตส่าห์เปิดทั้งโรงงานเลยให้ดูขอบคุณด้วยนะครับ SUS United States of อะไรวะ Nippon Steel สยามยูไนเต็ดสตีลไม่รู้แหละพอมียูไนเต็ดทีไรผมรู้สึกแบบมันจิ๊บยังไงก็ไม่รู้มีหลายยูไนเต็ดไม่เป็นไรพี่ต้องเรียกว่ายูไนเต็ดนี้หัวตารางถ้ายูไนเต็ดที่อังกฤษไม่ได้เลย